ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาบอกว่าได้มีการแจ้งให้หน่วยงานในส่วนภูมิภาคเตรียมรับมือกับสถานการณ์พายุฤดูร้อนโดยเฉพาะหน่วยงานก็คือกรมอุตุนิยมวิทยาที่ต้องแจ้งเตือนต่อประชาชนหากเกิดเหตุจะต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังและช่วยเหลือตลอด 24 ชั่วโมงขณะที่นายชัยพล ธิติศักดิ์นะครับอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภ.บอกว่าจากการตรวจสอบสภาพอากาศกับกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่าช่วงวันที่ 17-18 เมษายนจะเกิดพายุฤดูร้อนบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคใต้และภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลทั้งพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าผ่ากับมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจึงได้ประสานจังหวัดในพื้นที่เสี่ยงรวมถึงศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตในพื้นที่เสี่ยงภัยเตรียมรับมือกับพายุฤดูร้อนโดยจัดชุดเคลื่อนที่เร็วเครื่องมืออุปกรณ์ประจำพื้นที่เสี่ยงให้พร้อมปฏิบัติการเผชิญเหตุและช่วยเหลือผู้ประสบภัยทันทีทั้งนี้หากประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากพายุฤดูร้อนสามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้ที่สายด่วนนิรภัย1784ตลอด24ชั่วโมงครับ